วัสดีคุณผู้ชมชาวโซเชียลครับกลับมาพบกับเส้นทางการท่องเที่ยวไทยในแบบชิลๆพร้อมกับชิมเมนู Delicious ในรายการ Delicious Show ครับและเส้นทางในการท่องเที่ยวครั้งนี้ก็คือล่องเรือเจ้าพระยาเที่ยววัดกรุงธนเสริมมงคลให้กับชีวิตโดยเว็บไซต์กินเที่ยวทั่วไทยอัปเดตข้อมูลได้ไม่ตกเทรนด์ Thailand Top Vote ครับซึ่งงานนี้ไม่เหงาแน่นอนครับเพราะผมจะตามติดกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกับผู้ร่วมกิจกรรมทั้ง30 คนของเราครับที่นัดหมายรวมพลของเราวันนี้คือที่นี่เลยครับวัดอินทารามวรวิหารพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยเป็นวัดอนุสรณ์สันติสถานสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีประดิษฐานพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระบรมอัฐิของพระอัครมเหสีรวมไปถึงโบราณวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์อีกหลายรายการด้วยครับเสร็จจากวัดแรกแล้วจุดหมายต่อไปคือวัดหงส์รัตนารามซึ่งเราจะเดินทางด้วยเรือบนคลองภาษีเจริญครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามซึ่งสถานที่สำคัญในวัดก็คือพระพุทธรูปทองโบราณซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยสุโขทัยและหลวงพ่อแสนพระพุทธรูปสำริดนวโลหะประทับนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัยรวมไปถึงสารน้ำมนต์ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเล่าขานในความศักดิ์สิทธิ์ครับสถานที่ต่อไปก็คือวัดกัลยาณมิตรที่ตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ฝั่งใต้นั่นเองครับวัดกัลยาณมิตรพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามให้มีพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตเป็นพระประธานเรียกตามแบบจีนว่าซัมปอกงซึ่งเป็นวัดเดียวในประเทศไทยที่มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางปาลิไลครับจุดหมายต่อไปของเราอยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นก็คือวัดอรุณราชวรารามครับวัดอรุณราชวรารามเป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีหลายชื่อเรียกตั้งแต่วัดมะกอกตามชื่อตำบลวัดแจ้งตามนิมิตของพระเจ้าตากสินมหาราชและเป็นวัดอรุณราชวรารามในสมัยรัชกาลที่ 4มาจนถึงปัจจุบันครับถึงเวลาDeliciousกันแล้วครับใกล้วัดอรุณแห่งนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสเก่าแก่ที่เปิดมาร่วม30 ปีกับร้านใสสะอาดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับอิ่มท้องกันแล้วก็เดินหน้าเที่ยวต่อกันครับวัดถัดไปเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารนั่นเองครับวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารมีสิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจมากมายพระปางองค์ใหญ่สมัยรัชกาลที่1พระเจดีย์3องค์พระอุโบสถทรงแบบรัชกาลที่1ต้นโพลังกาตำหนักแดงหอพระไตรปิฎกพระวิหารสมเด็จพระสังฆราชซึ่งล้วนมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยทั้งสิ้นเลยครับจุดหมายต่อไปคือวัดสุวรรณารามตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งตะวันตกนั่นเองครับวัดสุวรรณารามเป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดทองพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาขึ้นใหม่ทั้งพระอารามและพระราชทานนามว่าวัดสุวรรณารามครับภายในพระอุโบสถนอกจากภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วยังเป็นที่ประดิษฐานพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยฝีมือช่างเดียวกันกับพระศรีสักยมุนีที่วัดสุทัศน์จึงสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่เชิญมาแต่กรุงสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่1เลยครับจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้อยู่ที่วัดอมรินทารามวรวิหารโดยจะเดินทางบนคลองบางกอกน้อยย้อนมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับวัดอมรินทารามวรวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยวัดนี้ยังประดิษฐานหลวงพ่อโบสถ์น้อยที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆจนชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาจัดงานนมัสการหลวงพ่อโบสถ์น้อยขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปีด้วยครับพาทานพาเที่ยวมิชชั่น 2ล่องเรือเจ้าพระยาเที่ยววัดกรุงธนเสริมมงคลชีวิตกับเว็บไซต์ Thailand Top Vote ก็จบลงแล้วนะครับการใช้เส้นทางการท่องเที่ยวโดยเรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องชื่นชอบแน่นอนเพราะนอกจากจะเดินทางง่ายแล้วยังไม่ต้องมานั่งเครียดกับรถติดบนถนนอีกจริงไหมครับครั้งหน้าเราจะพาไปท่องเที่ยวไทยแบบชิลๆพาไปชิมเมนูDeliciousที่ไหนติดตามชมได้ในรายการDelicious Showสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ